ทุกท่านครับวินาทีนี้ท่านคิดว่าชีวิตควบคุมท่านหรือท่านเป็นผู้ควบคุมชีวิตครับคำตอบนั้นคืออะไรครับความสำเร็จของท่านการเติบโตสู่จุดสูงสุดในชีวิตจะไม่มีทางเกิดขึ้นได้หากเรายังมีกรอบความคิดในการตกเป็นเหยื่อหรือการมองว่าชีวิตควบคุมเราอยู่นั่นเองแต่เมื่อใดก็ตามที่เราเปลี่ยนเพียงบางมุมมองว่าเราสามารถควบคุมชีวิตเรามีอำนาจเหนือสถานการณ์และโชคชะตาของชีวิตช่วงเวลานั้นแหละครับจะเป็นช่วงเวลาที่มนุษย์คนหนึ่งได้เดินเข้าสู่วิถีความสำเร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนี่คือที่มาที่ไปของหนังสือ Everyday Hero Manifesto นะครับผู้เขียนท่านนี้ครับคุณโรบินชาร์มาแทบไม่ต้องตั้งคำถามกับผู้ชายท่านนี้เลยต้องบอกกันว่าในช่วงก่อนหน้านี้ผมมีโอกาสได้ทำหนังสือเกี่ยวกับจิตวิญญาณเกี่ยวกับเนื้อหาหนักๆก็เลยคิดว่าอยากจะเอาเนื้อหาธรรมดามาเล่าให้คุณผู้ฟังบ้างเพราะว่าน่าจะตึงกันมาหลาย EP แล้วเรามาพูดถึงสิ่งนี้กันครับกฎเหล็กความสำเร็จสู่จุดสูงสุดของชีวิตหากทุกท่านทำตามที่ผมบอกนะครับมันไม่ได้ยากเลยและมันจะสามารถนำท่านไปสู่การอยู่ในจุดสูงสุดของชีวิตและท่านจะเริ่มมองว่าทุกสิ่งในโลกรอบตัวในสถานการณ์ต่างๆท่านควบคุมได้หมดเลยเพียงแค่มี mindset ต่อไปนี้ครับเราจะมาเริ่มกันหนังสือเล่มนี้เนื้อหาไม่หนักครับค่อยๆเรียนรู้ไปด้วยกัน The Victim of Leap ความแตกต่างระหว่างทัศนคติกับเหยื่อและผู้ชนะเรามาพูดถึงสิ่งนี้กันครับคุณโรบินชาร์มาเขามีโอกาสได้พบเจอประสบการณ์ของทั้งคนที่ประสบความสำเร็จรวมไปถึงคนที่ไม่ประสบความสำเร็จสิ่งที่กำหนดความแตกต่างนั้นแน่นอนครับหากทุกท่านฟังมาตั้งแต่คลิปแรกๆคำตอบนั้นคือความคิดถูกต้องไหมครับความคิดคือสิ่งที่กำหนดความเป็นไปในโชคชะตาของมนุษย์เราจะมาดูกันว่าสมมติหากเราจะดูความคิดของผู้ชนะกับความคิดของผู้เป็นเหยื่อที่มักจะล้มเหลวในชีวิต2กลุ่มนี้ต่างกันอย่างไรทัศนคติแรกครับเหยื่อมักจะกล่าวโทษสิ่งอื่นๆส่วนผู้ชนะจะลงมือทำในสิ่งที่ตัวเองควบคุมได้ในทันทีในหนังสือ The Seven Habits นิสัยแรกก็คือ be proactive ใช่ไหมครับนิสัยนี้ก่อให้เกิดความแตกต่างระหว่างคนสำเร็จกับคนล้มเหลวมหาศาลเดี๋ยวผมจะพาทำเวิร์กช็อปผมขอให้คุณผู้ฟังหยิบสมุดกับปากกาหรือถ้าท่านกำลังนอนฟังอยู่ค่อยๆคิดตามนะครับมีความกังวลใจอะไรบ้างหรือมีปัญหาอะไรบ้างที่เกิดขึ้นกับท่านวินาทีนี้ลองคิดภาพมาครับหรือจะลองเขียนมาก็ได้เพราะถ้าท่านเขียนทุกอย่างมันจะยิ่งออกมาชัดเจนทีนี้ครับคุณผู้ฟังได้เขียนแล้วว่าตอนนี้มีปัญหาหรือความกังวลใจนี้อยู่เรามาดูแบบนี้กันปัญหาหรือความกังวลใจที่ท่านกำลังนึกถึงอยู่มีข้อดีอะไรบ้างในเหตุการณ์นั้นค่อยๆถามและตอบกับตัวเองครับถ้าท่านตอบได้ท่านจะเริ่มเปลี่ยนความคิดเป็นผู้รับผิดชอบชีวิตท่านจะเริ่มเปลี่ยนผู้ชนะนะครับค่อยๆทำตามมีข้อดีอะไรจากเหตุการณ์นั้นบ้างคำถามที่2เหตุการณ์นี้ที่ท่านมองว่ามันเป็นปัญหามันกำลังสอนอะไรท่านอยู่ข้อที่2ครับและข้อที่3ท่านเห็นแล้วว่าเหตุการณ์นี้มันมีข้อดีอะไรท่านได้บทเรียนอะไรจากเหตุการณ์เหล่านี้และต่อจากนี้ไปท่านจะทำอย่างไรกับมัน3คำถามนี้จบครับนี่คือคำถามที่โค้ชระดับโลกใช้กันนะครับเวลาคุณผู้ฟังเจอปัญหาถามคำถามนี้กับตัวเองครับไอ้ปัญหานี้มันมีข้อดีอะไรบ้างมันกำลังสอนอะไรเราแล้วจากนี้ไปควรทำอย่างไรดีหรือถ้าเพื่อนร่วมงานคนใกล้ตัวของท่านมีปัญหาเอา3คำถามนี้ไปครับแล้วก็ไปถามเขาท่านไม่ต้องตอบอะไรเลยเดี๋ยวเขาจะหาคำตอบได้เองเพียงเท่านี้ครับเพียงแค่เปลี่ยนมุมมองหาข้อดีจากเหตุการณ์คุณจะเริ่มไม่โทษคนอื่นแล้วคุณจะเริ่มกลับมาบงการชีวิตกุมบังเหียนของตัวเองนี่คือ mindset อย่างแรกของผู้สำเร็จ mindset ที่2เหยื่อมักผัดวันประกันพรุ่งในสิ่งที่สำคัญส่วนผู้ชนะจะใช้เวลาสร้างผลลัพธ์ครับคำว่าผัดวันประกันพรุ่งมันฟังดูเหมือนไม่มีอะไรแต่นี่คือสิ่งที่คนทุกวันนี้เจ็บปวดกับมันมากที่สุดผมจะเล่าให้ฟังว่าถ้าจะต้องเอาชนะการผัดวันประกันพรุ่งไปสู่ความสำเร็จที่เดินหน้าเข้าหาผลลัพธ์ท่านจะต้องรู้อะไร
ทำตามนี้ครับสมมติว่าท่านมีงานที่สำคัญแล้วรู้ว่ามันจะต้องทำให้เสร็จถ้าท่านทำตามนี้ท่านจะยืนยันกับตัวเองได้เลยว่าภารกิจนั้นจะได้รับการทำจนเสร็จสิ้นแน่นอนเขียนลงสมุดครับเขียนครับนี่คือเครื่องมือที่เอาชนะการผลัดวันประกันพรุ่งได้ดีที่สุดขอย้ำนะครับนี่ไม่ใช่การขายครับแต่ผมทำมาเพื่อทุกท่านจริงๆการผลัดวันประกันพรุ่งมันเกิดขึ้นจากการที่เรารู้สึกว่ามันมีสิ่งที่สำคัญต้องทำแต่เรามักจะลืมเหตุผลที่เราลืมเพราะเราไม่ได้เขียนหรือไม่ได้วางแผนลงไปดังนั้นเครื่องมือที่มันทรงพลังและมีอานุภาพมากที่สุดคืออะไรก็ได้ที่ทำให้สามารถเอาสิ่งที่อยู่ในหัวลงไปทำให้เห็นได้เขียนลงไปให้เห็นได้ซึ่งแน่นอนมันมีแค่สมุดครับทุกท่านครับนี่คือเครื่องมือที่ทรงพลังมากราคามันไม่ถึงหลักพันด้วยซ้ำแต่มันสามารถทำให้ผมเอาความคิดที่ยุ่งเหยิงมาวางแผนแล้วก็ทำพันธสัญญากับตัวเองว่านี่แหละคือภารกิจที่จะทำให้สำเร็จในวันนี้หรือวันพรุ่งนี้ดังนั้นครับคุณผู้ฟังอยากประสบความสำเร็จไหมครับท่านจะต้องเอาชนะการผลัดวันประกันพรุ่งให้ได้หากท่านยังไม่มี to do list หรือ diary อย่ามีข้ออ้างที่จะมีครับท่านจะต้องหามาสักเล่มหรือท่านจะซื้อจาก The Library ก็ได้ครับเดี๋ยวผมจะวางลิงก์ไว้ข้างล่างคืออันนี้เราทำมาเพื่อทุกท่านจริงๆครับในนี้จะมีคำคมแต่สิ่งที่มันสำคัญจริงๆคือการที่ท่านได้เขียนลงไปผมเคยแนะนำแล้วว่ารูปแบบการเขียนไดอารี่นะครับหรือเขียน bullet journal ต้องทำให้ง่ายและต้องชัดเจนและที่สำคัญก็คือหากท่านกำหนดได้แล้วว่าแต่ละวันมีเรื่องใดที่สำคัญพอท่านทำไปเรื่อยๆภารกิจมันจะน้อยลงครับเพราะท่านจะเริ่มรู้แล้วว่าอะไรสำคัญกับอะไรเหมือนสำคัญอย่างเดียวแต่มันไม่ได้สำคัญนี่คือวิธีแรกในการเอาชนะการผลัดวันประกันพรุ่งครับกับอีกตัวหนึ่งก็คือ mindset สมมุติวันนี้ผมมีงานที่สำคัญแต่ผมเลือกที่จะผลัดวันประกันพรุ่งผมจะแน่ใจได้อย่างไรว่าอนาคตผมจะไม่ทำอีกเช่นเดียวกันครับคุณผู้ฟังสมมติวันนี้ท่านมีงานที่สำคัญและรู้ว่าต้องทำแต่ท่านยังเลือกที่จะผลัดวันประกันพรุ่งท่านจะแน่ใจได้อย่างไรว่าตัวท่านในพรุ่งนี้จะไม่ติดนิสัยการผลัดวันประกันพรุ่งแล้วมันเจ็บปวดใช่ไหมครับดังนั้นครับถ้ามีงานที่สำคัญรู้ว่าสำคัญเขียนทำพันธสัญญากำหนดเดดไลน์และทำมันอย่างสม่ำเสมอครับช่วงแรกเริ่มมันจะยากเสมอแต่อะไรที่มันยากเนี่ยแหละครับมันมักจะมีความหมายนี่คือ mindset อย่างที่2เหยื่อจะผัดวันประกันพรุ่งผู้ชนะจะเข้าหาผลลัพธ์และไม่ผัดผ่อน mindset ที่3เหยื่อมักจะกล่าวโทษอดีตผู้ชนะจะวาดอนาคตความสำเร็จที่ยาวไกลครับคนที่เป็นเหยื่อหรือคนที่ผมกล้าบอกเลยว่าคนที่มี mindset แบบนี้จะประสบความสำเร็จได้ยากมากกล่าวโทษอดีตกล่าวโทษปมของตัวเองกล่าวโทษต้นทุนที่น้อยของตัวเองในอดีตคนประเภทนี้ครับเมื่อเขากล่าวโทษเขาจะไม่มองหาทางออกซึ่งมันเป็นเรื่องที่น่าเจ็บปวดมากถ้าเป็นไปได้อยากให้คุณผู้ฟังให้กำลังใจพวกเขาแต่สุดท้ายแล้วคนที่เป็นผู้ชนะหรือคนที่ประสบความสำเร็จลองไปถามวิสัยทัศน์เขาดูครับเป้าหมายเขาจะยาวไกลมากบางเป้าหมายคุณอาจจะมองไม่เห็นภาพด้วยซ้ำแต่คนที่พูดหรือตัวเขานั้นเห็นมานานแล้วครับและเขากำลังลงมือทำคุณผู้ฟังมีเป้าหมายไหมครับผมจะพาทุกท่านตั้งเป้าหมายแบบเร็วๆนะครับสมมุติว่าผมให้ทุกท่านเขียนเป้าหมายทั้ง10ข้อในชีวิตของตัวเองจะเป็นเรื่องอะไรก็ได้การงานการเงินความสัมพันธ์หรือแม้แต่จิตวิญญาณ10ข้อครับถ้ายังไม่ได้เขียนขอให้ทุกท่านลองเขียนดูนะครับมันอาจจะเปลี่ยนแปลงชีวิตทุกท่านสมมุติว่าคุณผู้ฟังเขียนเสร็จแล้วนะครับทั้ง10ข้อเลือกมาแค่3ข้อครับส่วนที่เหลือโยนทิ้งไปให้หมดเลยเอามาแค่3ข้อพอคือจริงๆในช่วงก่อนหน้านี้ผมมีโอกาสได้เรียนกับทางคุณโอมหดินนะครับเป็นเรื่องของการตั้งเป้าหมายซึ่งทาง NLP เป็นศาสตร์ที่มหัศจรรย์มากในรูปแบบของการตั้งเป้าหมายครับเป้าหมายที่สำคัญจริงๆไม่ควรมีเกิน3และถ้าสมมติคุณผู้ฟังเขียนมาแล้ว10ถ้า3ข้อที่มันสำคัญได้รับการทำให้เสร็จเดี๋ยว7ข้อที่เหลือมันจะตามมาทุกท่านเชื่อหรือเปล่าฉะนั้นครับเลือกมาแค่3ข้อพอนี่ขนาดผมบอกว่าเนื้อหาไม่หนักนะครับเนี่ยต่อไปครับ mindset ตัวที่4เหยื่อมักจะปล่อยให้ตัวเองยุ่งครับส่วนผู้ชนะจะเป็นคนที่มีประสิทธิผล
เมื่อก่อนเราใช้คำว่า productive แต่ผมขอเปลี่ยนเป็นคำว่า effective นะครับมีประสิทธิผลเหยื่อครับลองดูดีๆครับคนที่ยังไม่ประสบความสำเร็จเขามักจะดูยุ่งตลอดเวลาเดี๋ยวงานบ้านเดี๋ยวงานการงานอาชีพเดี๋ยวทำนู่นทำนี่เขาดูยุ่งไปหมดเลยแต่ถ้าไปดูว่าผลลัพธ์ที่เขาสร้างขึ้นมันดูย้อนแย้งกับความยุ่งของเขาเหลือเกินนี่คือสิ่งที่ทุกท่านจะได้เจอในทุกช่วงชีวิตครับความยุ่งไม่ได้เป็นตัวการันตี productivity หรือ effective ความมีประสิทธิผลของคนคนนั้นดังนั้นครับคนที่เขาประสบความสำเร็จจริงๆถ้าเขาไปดูวิธีชีวิตของเขาเขาจะดูไม่ยุ่งแต่ผลงานของเขามันออกมาเต็มไปหมดเลยเพราะอะไรครับเพราะเขามี to do list ไงครับเพราะเขารู้ว่าเขาจะทำอะไรในแต่ละวันงานไหนสำคัญกับงานไหนแค่ดูเหมือนจะเป็นสิ่งที่ดูดเวลาเฉยๆคนเหล่านี้เขารู้ครับและนั่นเป็นเหตุผลที่ทำให้พวกเขา effective หรือมีประสิทธิผลนั่นเอง mindset ข้อสุดท้ายเหยื่อหรือผู้ล้มเหลวมักจะเอาแต่ขอและเป็นฝ่ายรับส่วนผู้ชนะมักจะเริ่มต้นด้วยการเป็นผู้ให้เสมอครับเสมอลองดูครับคนล้มเหลวผู้เป็นเหยื่อผู้ไม่ประสบความสำเร็จจะต้องรอให้บางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นกับเขาก่อนรอถูกหวยก่อนเดี๋ยวบริหารเงินรอเลื่อนตำแหน่งก่อนเดี๋ยวตั้งใจทำงานรอประสบความสำเร็จก่อนเดี๋ยวจะดูแลสุขภาพเขาจะรอรับบางสิ่งบางอย่างก่อนเสมอจนกว่าจะเริ่มสร้างอะไรขึ้นมานั่นคือ loser mindset แบบ 100% ครับทุกท่านทีนี้ลองเปลี่ยนเป็น winner mindset หากอยากรวยโอเคเริ่มบริหารเงินเริ่มสร้างนิสัยการเงินตั้งแต่วันนี้เริ่มสร้างมันตั้งแต่ยังมีเงินน้อยๆอยากเลื่อนตำแหน่งในหน้าที่การงานเราจะเพิ่มมูลค่าตัวเองให้กับองค์กรได้อย่างไรเราจะเพิ่มผลงานเพิ่มศักยภาพเพื่อให้องค์กรได้รับผลประโยชน์มากขึ้นได้อย่างไรเริ่มก่อนเห็นไหมครับเริ่มสร้างหรือเริ่มให้บางสิ่งบางอย่างก่อนแล้วหลังจากนั้นแหละครับเขาจะได้รับรางวัลตอบแทนบางทีเขาอาจจะได้โดยไม่ได้คาดหวังด้วยซ้ำผู้ชนะจะเริ่มด้วยการเป็นฝ่ายให้หรือสร้างก่อนเสมอแต่ผู้ล้มเหลวจะรอรับอย่างเดียวเลยเพียงแค่5 mindset นี้ถ้าคุณผู้ฟังเอาไปทำได้เชื่อไหมครับท่านจะกลายเป็นวินเนอร์ในชีวิตของตัวเองเลยเพราะ mindset ของท่านมันชี้ชัดไปสู่ความสำเร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนี่คือกิจกรรมที่ผมใช้กับผู้ร่วมงานนะครับและตอนนี้ท่านก็ได้เรียนรู้กันแล้วต่อไปเรามาพูดถึงปรัชญาชีวิตข้อที่2จากคุณโรบินชาร์มา Got good health like a pro athlete ดูแล3โซนนี้ให้ดีหากท่านทำได้ท่านจะมีสุขภาพที่ยอดเยี่ยมไปทั้งชีวิตครับผมอยากให้ทุกท่านลองคิดถึงว่าสุขภาพคือรากฐานที่สำคัญที่สุดในชีวิตนะครับถ้าสุขภาพพังที่เหลือไปด้วยคำถามก็คือถ้าจะดูแลสุขภาพให้ดีเราก็ว่าเป็นนักกีฬาเหมือนที่คุณโรบินชาร์มาบอกทำอย่างไรไม่ได้ยากครับมีอยู่3โซนที่ท่านจะต้องดูแลให้ดีโซนแรกคือการนอนคือสิ่งที่สำคัญที่สุดครับพูดได้อีกอย่างหากเมื่อคืนท่านไม่สามารถนอนได้ครบ 7-8 ชั่วโมงไม่ต้องไปใส่ใจเรื่องอื่นเลยครับไม่ควรมีสิ่งใดในโลกมาสำคัญไปกว่าเวลานอนของท่านถ้าไม่จำเป็นจริงๆยกตัวอย่างเช่นตอนผมอยู่ในหน่วยรบพิเศษนะครับคือถ้าจะนอน8ชั่วโมงมันก็ไม่ได้เพราะผมโดนฝึกอยู่แต่ส่วนใหญ่เราไม่ต้องใช้ชีวิตอยู่ในโหมดนั้นในช่วงเวลาการทำงานจริงๆเราสามารถจัดเวลาให้ได้ 7-8 ชั่วโมงนะครับสำหรับการนอนเพียงแค่ว่าเรามักจะมีบางสิ่งบางอย่างมา distract หรือดึงดูดเท่านั้นเองจัดเวลานอนเสียตั้งแต่วันนี้ครับนี่คือโซนแรกโซนที่2ฝึกร่างกายออกกำลังกายนั่นเองการออกกำลังกายคือการเพิ่มระดับ mentality และระดับ physical ที่ดีที่สุดที่คุณสามารถเริ่มได้เลยมันไม่ได้ยากเหมือนการทำสมาธิเพราะอย่างน้อยบางคนการนั่งสมาธิมันยากใช่ไหมครับแต่การออกกำลังกายท่านได้สุขภาพท่านได้เคลื่อนไหวเลือดลมท่านไหลเวียนและที่สำคัญก็คือถ้าทำบ่อยๆ mentality ของการมีวินัยมันเกิด mentality ก็คือสภาวะทางจิตใจนะครับยิ่ง mentality สูงคุณภาพทางใจก็สูงนั่นเองและวินัยนั่นแหละครับการออกกำลังกาย2วัน3วันใครๆก็อาจจะทำได้แต่ลอง2เดือน3เดือนดูครับถ้าท่านยังทำได้จิตใจร่างกายของท่านจะไม่เหมือนเดิมเลยความเป็นไปได้ใหม่มันจะเกิดผมจะอธิบายการออกกำลังกายไปในเชิงของจิตวิญญาณซะเป็นส่วนใหญ่นะครับเพราะฟิสิกอลมันเป็นผลพลอยได้ครับเพราะฟิสิกอลก็คือรูปร่างกายของท่านนั่นเองกับโซนที่3อาหารครับแ
ประโยคคลาสสิกครับ you are what you eat เราจะเป็นไปตามสิ่งที่เรากินอาหารเปรียบเสมือนเชื้อเพลิงที่เข้ามาสู่ร่างกายเรารับเชื้อเพลิงอะไรเข้ามาเราก็จะปล่อยผลลัพธ์นั้นออกไปเช่นกันทุกท่านใช่ไหมครับว่าถ้ามีอาหารมาวางตรงหน้าลึกๆเรารู้สึกได้ว่าอาหารนั้นดีต่อสุขภาพหรือไม่เพียงแค่ว่าสติครับสิ่งที่ยากที่สุดคือการคุมสติโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงเวลาที่หิวลองดูครับเวลาที่หิวที่สุดลองคุมสติตัวเองได้หรือเปล่าหรืออย่างน้อยวางแผนได้หรือเปล่าว่า1 วันท่านจะเอาเชื้อเพลิงอะไรเข้าไปในร่างกายบ้างถ้าให้คำแนะนำง่ายๆก็คือเรามีโทรศัพท์กันทุกคนขอให้ลองโหลดแอปพลิเคชันที่มันบันทึกอาหารดูเมื่อเราบันทึกอาหารเราจะใส่ใจกับมันโดยอัตโนมัติครับ3โซนนี้นอนฝึกฝนออกกำลังกายและอาหาร3โซนนี้ถ้าท่านดูแลได้ดีสุขภาพของท่านจะไม่ต่างจากนักกีฬาชั้นยอดที่ใช้ร่างกายได้อย่างสมบูรณ์แบบสามารถเคลื่อนไหวและที่สำคัญก็คือเมื่อรากฐานชีวิตของท่านแข็งแกร่งยอดพีระมิดมันก็จะแข็งแกร่งตามมันจะไม่โดนโค่นล้มง่ายๆนั่นเองนี่คือปรัชญาข้อที่2ครับเรามาดูข้อที่3 The 7 threats to world class 7ข้อนี้ผมชอบมากและมันเป็นสิ่งที่น่าเจ็บปวดโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อท่านได้ปีนเขามาถึงจุดหนึ่งแล้ว7สิ่งนี้คือสิ่งที่คนสำเร็จแบบผิวเผินจะพ่ายแพ้เสมอดังนั้นระวังสิ่งนี้ให้ดีโดยเฉพาะในยามที่ท่านประสบความสำเร็จครับคุณผู้ฟังใช่ไหมครับว่าถ้าทุกท่านพัฒนาตัวเองทุกวันหรืออย่างน้อยฟัง The Library ทุกวันยังไงความคิดท่านก็พัฒนาขึ้นยังไงท่านก็เก่งขึ้นแต่ครับเมื่อถึงจุดหนึ่งท่านจะเริ่มสร้างผลลัพธ์บางอย่างมันจะกลายเป็นความสำเร็จมันจะกลายเป็นพัฒนาการนั่นเป็นอีกช่วงเวลาหนึ่งที่วัดใจท่านครับวัดว่าเราจะยังสามารถยืนหยัดอยู่ในยอดเขาความสำเร็จนั้นได้หรือเปล่าและส่วนใหญ่ไม่รู้ตัวครับหรือรู้ไม่เท่าทันก็เลยล่วงลงมาจากเขาเพราะ7สิ่งนี้ในยามที่บุคคลคนหนึ่งประสบความสำเร็จร่ำรวยมีชื่อเสียงมีอำนาจมีบารมีสิ่งแรกที่เขาต้องเจอก็คือ talent erosion การหลงว่าตนเองมีพรสวรรค์สิ่งนี้ครับมันทำให้พวกเขาลืมความสำคัญของความภาคเพียรและความมุมานะยกตัวอย่างเช่นผู้ชายคนหนึ่งมีพรสวรรค์ทำอะไรก็ประสบความสำเร็จไปเสียหมดจนกระทั่งพรสวรรค์นั้นทำให้เขามาอยู่ยอดเขายอดหนึ่งแต่แล้วมันทำให้เขาคิดว่าหากเรามีพรสวรรค์เราก็เก่งส่วนคนที่ไม่มีพรสวรรค์ก็คือคนล้มเหลวจนกระทั่งวันหนึ่งผู้ชายคนนี้จะต้องเจอกับความล้มเหลวลองคิดดูครับว่าช่วงเวลานั้นเขาจะรู้สึกเจ็บปวดขนาดไหนนี่คือกับดักของผู้ที่หลงเชื่อว่าการมีพรสวรรค์คือสิ่งที่ยอดเยี่ยมหรือเป็นสิ่งที่ดีที่สุดจริงๆแล้วมันอาจจะตรงกันข้ามก็ได้คนที่ยึดติดกับพรสวรรค์ที่เชื่อว่าถ้ามีพรสวรรค์คือเก่งส่วนถ้าไม่มีพรสวรรค์ก็คืออ่อนคนประเภทนี้จะรับความล้มเหลวได้ยากครับแล้วความล้มเหลวที่เกิดขึ้นจะทำให้เขาร่วงลงมาจากเขานั่นเองฉะนั้นสิ่งที่มันอันตรายมากแล้วถ้าเราได้อ่านหนังสือ Mindset นะครับเด็กที่เรียนดีมาตั้งแต่เด็กๆเมื่อโตขึ้นเขาอาจจะเจอปัญหานี้เขาจะหลงยึดติดกับพรสวรรค์ของตนเองจนลืมพลังของความภาคเพียรนั่นเองนี่คือข้อที่1ข้อที่2ครับกับดักของผู้ประสบความสำเร็จ energetic diversion ผู้ประสบความสำเร็จหลายครั้งถูกทำลายจากความอิจฉาริษยาข้อนี้จริงๆถ้าทุกท่านเคยอ่านเรื่อง Human Nature มันจะดาร์กมากนะครับแต่ผมจะเล่าให้ฟังมนุษย์ทุกคนมีความอิจฉาริษยาอยู่ในตัวเองครับความอิจฉาคือสภาวะที่เรารู้สึกไม่พึงพอใจในยามที่เห็นคนอื่นก้าวหน้าหรือประสบความสำเร็จและตรงนี้เมื่อท่านประสบความสำเร็จยังไงท่านก็จะต้องเจอคนบางคนมาอิจฉาท่านครับและสิ่งที่จะชี้วัดว่าความอิจฉานั้นจะทำลายตัวท่านหรือเปล่าคือวิธีการตอบสนองหากเราพยายามใช้ชีวิตให้คนอื่นอิจฉาพยายามโอ้อวดแสดงไลฟ์สไตล์ความสำเร็จของตนเองเราจะโดนอิจฉาเยอะขึ้นและเมื่อความอิจฉาถ้าเปรียบเป็นพลังถ้าพลังมันเยอะเกินมันจะกลับมาทำลายตัวเราครับดังนั้นหากเราเห็นใครอิจฉาเราจงไปแสดงความใส่ใจเขาจงไปถามไถ่สารทุกข์สุขดิบจงให้ความรักกับพวกเขานี่คือวิธีการจัดการความอิจฉาตัวแรกกับตัวที่2ความอิจฉาของเราเอง
เมื่อเราพัฒนาตัวเองเมื่อเราก้าวหน้าเราจะเริ่มเห็นคนที่เก่งกว่าเราและมันยากมากที่เราจะไม่เอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่นโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าท่านไม่เคยฝึกเรื่องนี้ครับความรู้นี่แพงมากนะครับเพราะการเปรียบเทียบตัวเรากับคนอื่นคือสิ่งที่เป็นบ่อเกิดแห่งความทุกข์ได้เร็วที่สุดและมันนานทรมานที่สุดด้วยวิธีจัดการความอิจฉาในตัวท่านเองวิธีนี้ถ้าท่านใช้ความอิจฉาในตัวท่านจะหายไปเลยสมมุติคุณผู้ฟังอิจฉาใครสักคนและคุณเห็นว่าเขาอยู่ตรงนั้นเขาเก่งเขาประสบความสำเร็จลองเดินไปถามเขาเลยว่ากว่าที่คุณจะประสบความสำเร็จมาจนถึงจุดนี้คุณต้องทำอะไรมาบ้างคุณจะต้องแลกอะไรมาบ้างและทุกท่านเชื่อไหมครับคำตอบที่เขาให้ท่านมาหลังจากนั้นจะทำให้ท่านเลิกอิจฉาไปเลยนี่คือวิธีการจัดการกับความอิจฉาครับเมื่อท่านประสบความสำเร็จท่านจะต้องรู้จักบริหารความอิจฉาของมนุษย์ให้ดีเพราะมันมีอยู่ในตัวเราทุกคนคนที่ร่วงลงมาจากเขามีหลายคนถูกทำลายเพราะสิ่งนี้เพราะไม่รู้วิธีการจัดการกับมันความสำเร็จกับดักความสำเร็จตัวที่3 lifestyle complexity ถูกความสบายทำลายจนเสียคนอันนี้ตรงตัวครับเราสามารถเห็นได้ในทุกยุคทุกสมัยผู้ประสบความสำเร็จเมื่อก้าวหน้าเมื่อได้รับชื่อเสียงได้รับเงินทองก็ปล่อยปละละเลยความมุมานะหรือไหลไปกับความสบายเป็นความสุขแบบผิวเผินนั่นเองนี่ก็คืออีกสิ่งหนึ่งที่ทำลายจิตวิญญาณของพวกเขาครับอันตรายมากคำแนะนำที่สำคัญยิ่งก็คือเมื่อท่านประสบความสำเร็จแล้วอย่าปล่อยให้ความสบายมารอนรานตัวท่านครับอยู่กับมันได้แต่อย่าอยู่นานเราจำเป็นจะต้องก้าวหน้าเสมอนั่นเองข้อที่4 success fed habits ความหยิ่งทะนงในความสำเร็จข้อนี้ตรงตัวครับทุกท่านเคยเห็นใครที่ประสบความสำเร็จแล้วกลายเป็นคนหยิ่งโอ้อวดลืมเขาเรียกว่าลืมเท้าวัวลืมเท้าประมาณนั้นนะครับซึ่งสิ่งนี้ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ทำลายเสน่ห์ของคนคนนั้นได้เหมือนกันเวลาทุกท่านประสบความสำเร็จแล้วจงเป็นผู้เข้าหาคนอื่นเสมอผมจะขอนำประโยคนึงของคุณนโปเลียนฮิลมาให้นะครับทุกท่านอยากให้คนเข้าหาท่านไหมครับทุกท่านอยากให้ผู้คนให้ความสนใจกับท่านไหมครับผมจะมีเคล็ดลับหนึ่งหากท่านใช้เคล็ดลับนี้ท่านจะดึงดูดทุกสายตาดึงดูดทุกความสนใจมาที่ท่านเคล็ดลับนั้นก็คือจงดึงดูดตัวท่านไปหาพวกเขาเสียก่อนและมันคือวิธีที่ผมใช้ทุกครั้งครับเวลาจะไปนอกสถานที่เวลาไปพบปะใครจงเอาตัวเราเป็นผู้ดึงดูดตัวเองไปหาคนอื่นเสียก่อนและท่านจะได้รับความสนใจความใส่ใจจากผู้อื่นเป็นร้อยเป็นพันเท่าเพราะท่านเป็นผู้ให้ก่อนนั่นเองกับดักตัวที่5ครับ reaching good enough หลงไปกับความสุขจนไม่ได้พัฒนาผลงานและฝีมือ good enough นั่นเองเวลาศิลปินเขาสร้างผลงานที่ดีเยี่ยมหรืออาจจะเรียกได้ว่าเป็นมาสเตอร์พีซของเขาจะเจอกับดักนี้ครับเขาจะไม่อยากพัฒนาผลงานต่อหรือเขากลัวที่จะสร้างผลงานใหม่เพราะถ้าเกิดสร้างมาแล้วมันไม่ดีเท่ากับตัวมาสเตอร์พีซตัวแรกเขาจะรู้สึกแย่ระวังตรงนี้ให้ดีครับเมื่อท่านพัฒนาผลงานเสร็จแล้วอย่าหยุดพัฒนาต่อถึงแม้ผลงานที่ตามมาอาจจะไม่ได้ดีเท่าผลงานก่อนหน้าแต่อย่างน้อยท่านได้มีฝีมือที่มีชั่วโมงบินเพิ่มสูงขึ้นและมันจะก่อเกิดผลงานที่ยิ่งใหญ่มากกว่าเดิมเสมอไม่มีอะไรที่พัฒนาไม่ได้ครับในโลกนี้ข้อที่6กับดักข้อที่6 reputation deterioration ชื่อเสียงเสื่อมถอยเมื่อวันหนึ่งท่านมีชื่อเสียงคำแนะนำสั้นๆนะครับรักษาชื่อเสียงให้ดีครับเพราะถ้ามันหายไปแล้วมันกู้ยากมากๆก็ไก่ล้านตัวครับยังไงครับวันหนึ่งเดี๋ยวท่านจะมีชื่อเสียงท่านทำงานท่านก้าวหน้าท่านเป็นผู้บริหารก็จะมีผู้ร่วมงานคอยอยู่ภายใต้บังคับบัญชาของท่านหรือถ้าท่านเป็นฟรีแลนซ์ฝีมือท่านเพิ่มขึ้นคนรู้จักท่านเพิ่มขึ้นคอนเนคชั่นท่านเพิ่มขึ้นชื่อเสียงท่านก็เพิ่มขึ้นเมื่อวันหนึ่งท่านมีชื่อเสียงเรียนรู้ที่จะรักษามันให้ดีครับทุกที่ที่ท่านไปขอให้พึงระลึกไว้ว่ามีคนจ้องมองหรือแอบถ่ายคุณอยู่เท่านี้เลยครับแล้วชื่อเสียงของท่านจะอยู่กับท่านอย่างยั่งยืนเพราะถ้ามันหายไปแล้วมันกู้ยากครับและมันยากมากด้วยกับดักข้อสุดท้าย the threat of human mortality ความถดถอยทางร่างกายครับความแก่ชรา
รอยเขียวย่นอะไรประมาณนี้นี่คือสิ่งที่ผู้ประสบความสำเร็จหลายคนนะครับแต่ไม่ใช่ทั้งหมดกลัวเวลาคนสำเร็จเมื่อความสุขเกิดขึ้นคนสำเร็จจำนวนมากจะปล่อยปละละเลยกับร่างกายของตัวเองหรือบางคนก็จะหวาดกลัวความแก่ชราของตัวเองคำแนะนำสั้นๆครับยังไงมันก็เป็นไปในแบบที่มันเป็นเพียงแค่ว่าในช่วงเวลาที่ท่านใช้ชีวิตอยู่อย่าปล่อยปละละเลยร่างกายนั่นเองเพราะถ้าเราไม่ดูแลเดี๋ยวจะมีคนมาเอาไปครับเพราะถ้าหากท่านไม่ดูแลร่างกายของท่านก็จะเสื่อมถอยเร็วมากเปรียบเสมือนมีคนมาเอาความมั่งมีในสุขภาพของท่านไปนั่นเองดูแลสุขภาพของท่านให้ดีครับเช่นข้อ2ที่ผมกล่าวไปก่อนหน้านี้ต่อไปเราจะมาดูถึงปรัชญาชีวิตข้อที่4ผมชอบข้อนี้มากเบนจามิน แฟรงคลิน 30 Virtue Habit Installer กฎคุณธรรม13ข้อจากเบนจามิน แฟรงคลินลองดูว่าทั้ง13ข้อนี้ท่านมีอยู่ในตัวเองหรือไม่และถ้าท่านมีท่านคืออีกคนหนึ่งที่มีคุณธรรมในตัวเองข้อแรก temperance ท่านเข้มงวดกับอาหารและสิ่งที่ท่านดื่มท่านควบคุมตัวเองได้ในศตวรรษที่21วินาทีที่ผมกำลังถ่ายทอดคลิปนี้อยู่สิ่งที่ยากที่สุดของมนุษย์ทุกวันนี้ก็คือการควบคุมความอยากอาหารครับอาหารหากท่านสามารถควบคุมอาหารในแต่ละวันได้ท่านจะมีความสามารถในการควบคุมตัวเองถึง 85% ครับอาหารและเครื่องดื่มลองสังเกตดูดีๆนะครับคนที่ดูแลอาหารการกินหรือเขามีวิถีชีวิตที่เฮลตี้เขาจะดูเป็นคนที่ดูประสบความสำเร็จเขาดูควบคุมอะไรหลายอย่างในชีวิตได้มากเลยเพราะสิ่งนี้ครับเขาควบคุมตัวเองได้นี่คือข้อที่1ข้อที่2 silence ผู้มีคุณธรรมจะรู้จักการใช้คำพูดของตนเองเบนจามิน แฟรงคลินแนะนำว่าจงระวังคำพูดของท่านให้ดีจงพูดในสิ่งที่ดีและจงพูดในสิ่งที่จำเป็นอย่าพูดพล่ามนั่นเองครับผมมีโอกาสได้ทำ The Philosophy ตอนหนึ่งยังจำได้ไหมครับคำพูดคือสิ่งที่มันมีอิทธิพลกับชีวิตของเรามากมันสามารถทำลายจิตใจของคนอื่นได้โดยที่มันไม่ต้องไปแตะตัวใครหรือมันก็สามารถบันดาลใจคนได้โดยที่เราไม่ต้องไปทำอะไรกับเขาเช่นกันคำพูดดังนั้นผู้มีคุณธรรมจะระมัดระวังการใช้คำพูดของตนเองเสมอครับข้อที่3 order ความเป็นระเบียบผู้มีคุณธรรมหรือผู้ที่ควบคุมบังเหียนชีวิตตัวเองได้จะจัดระเบียบสภาพแวดล้อมให้ดีอยู่เสมอเรามาดูรอบตัวกันครับโต๊ะคุณผู้ฟังที่กำลังทำงานอยู่เป็นระเบียบอยู่หรือเปล่าห้องที่ทุกท่านกำลังอาศัยอยู่เป็นระเบียบแค่ไหนหรือถ้าท่านฟังคลิปนี้อยู่บนรถท่านเป็นระเบียบหรือเปล่าหรือมีของวางรกระเกะระกะไปหมดหากท่านไม่สามารถจัดสภาพแวดล้อมของตนเองได้ครับชีวิตของท่านจะพบแต่ความยุ่งเหยิงท่านจะขาดคุณธรรมในตัวเองเพราะมันยุ่งเหยิงมาตั้งแต่ความคิดแล้วนั่นเองจัดระเบียบสภาพแวดล้อมตัวเองด้วยนะครับเพราะว่าสิ่งเหล่านี้มันมีอิทธิพลต่อความคิดของเราลองดูครับวันไหนโต๊ะสะอาดวันไหนบ้านสะอาดความคิดของท่านจะสะอาดไปด้วยข้อที่4 resolution นี่คือคุณธรรมที่ว่าจงทำในสิ่งที่ท่านได้สัญญาหรือได้รับปากเอาไว้ทุกครั้งครับสมมุติคุณผู้ฟังให้สัญญาหรือรับปากอะไรใครไว้คำแนะนำแรกเลยก็คือจดลงสมุดด้วยครับใน journal ของผมนะครับหน้าสุดท้ายหลังจากวันอาทิตย์คือผมจะทำเป็น weekly journal จะมีแถบหนึ่งที่เขียนเอาไว้ว่า contract มันคือหน้ากระดาษที่เอาไว้บันทึกว่าผมได้รับปากอะไรใครไว้บ้างและทุกท่านครับสิ่งนี้ช่วยชีวิตผมมหาศาลครับเพราะหลายครั้งที่เราพูดอะไรกับใครแล้วเราลืมไปว่าเรารับปากเขาไว้แล้วคนที่ได้รับผลเสียมากที่สุดก็คือเราสูญเสียความน่าเชื่อถือเราสูญเสียความไว้ใจหรือแม้แต่เราสูญเสียความเคารพในตนเองรับปากใครไว้จะโทรหาใครจะส่งอะไรไปให้ใครจดไว้ครับและท่านจะได้รับความน่าเชื่อถือเพิ่มขึ้นมหาศาลคุณธรรมข้อที่5 frugality จงประหยัดและมัธยัสถ์คำว่าประหยัดในที่นี้ครับคือการไม่ฟุ่มเฟือยบางครั้งเราไม่ได้มีความทุกข์เพราะเรามีไม่พอแต่เราอาจจะมีความทุกข์และความยุ่งเหยิงในชีวิตเพราะเรามีมากเกินไปแล้วก็ดูเหมือนว่าเราจะยังอยากได้เพิ่มอีกคุณธรรมข้อนี้จะทำให้ท่านหลุดพ้นจากสิ่งนี้ครับจงประหยัดและมัธยัสถ์คุณธรรมข้อที่6ครับ industry จัดการเวลาให้มีประสิทธิผลอย่าทำกิจกรรมที่ไร้สาระเช่นเดิมครับ
มีอะไรที่สำคัญจดลงไดอารี่ให้หมดคุณธรรมข้อที่ 7 sincerity จงอย่าเอาเปรียบผู้อื่นจงใช้ชีวิตด้วยความจริงใจและซื่อสัตย์เสมอคุณธรรมข้อที่ 8 justice จงปฏิบัติกับทุกคนอย่างเท่าเทียมอย่าแบ่งแยกอย่าเหยียดอย่าพูดจาว่าร้ายกับใครจงปฏิบัติกับพวกเขาราวกับว่าทุกคนในโลกคือแขกบ้านแขกเรือนที่มาหาท่านหากท่านทำได้แบบนี้ครับท่านจะได้รับความเชื่อใจและท่านจะได้รับมิตรไมตรีจิตจากทุกคนทุกแห่งข้อที่ 9 ครับ moderation อย่าขี้เกียจเกินไปและอย่าทรมานตัวเองเกินไปพยายามทำงานและก็หาเวลาพักอย่ามุ่งทางใดทางหนึ่งจนชีวิตเสียสมดุลเพราะมิฉะนั้นท่านจะต้องสูญเสียทุกสิ่งคุณธรรมข้อที่ 10 cleanliness ดูแลความสะอาดและสุขอนามัยกับร่างกายรวมไปถึงเครื่องแต่งกายของท่านให้ดีอยู่เสมอเมื่อท่านแต่งกายให้เกียรติสถานที่จะให้เกียรติท่านนั่นเองคุณธรรมข้อที่ 11 ครับ tranquility รักษาความสงบภายในเสมอมันคือแหล่งพลังที่โลกภายนอกให้ท่านไม่ได้ท่านต้องค้นพบด้วยตัวเองคุณธรรมข้อที่ 12 chastity อย่าลุ่มหลงในเรื่องเพศมีคนหลายคนจำนวนมหาศาลที่ตายเพราะเรื่องนี้ลุ่มหลงในการอารมณ์นั่นเองคำว่ารักกับคำว่าลุ่มหลงคนละเรื่องเลยครับและคุณธรรมข้อที่ 13 ข้อสุดท้าย humility จงถ่อมตัวนี่คือคุณธรรม 13 ข้อจากเบนจามินแฟรงคลินนะครับแต่ละข้อเราจะให้ความสำคัญแตกต่างกันไปหากข้อไหนเห็นแล้วว่าท่านอยากจะสร้างมันขึ้นมานี่คือช่วงเวลาที่ดีที่สุดครับเพราะท่านได้เข้าถึงความรู้นั้นแล้วต่อไปจะเป็นบทเรียนข้อสุดท้ายจากหนังสือเล่มนี้นะครับ If you want to be rich follow these 30 rules หากท่านปรารถนาความร่ำรวยความมั่งมีหรือความมั่งคั่งหรือบางท่านอาจจะอยากเป็นอภิมหาเศรษฐีนี่คือ13คำแนะนำที่คนประสบความสำเร็จทุกคนจะนำมาให้ท่านพวกเขาได้ตกผลึกมาเป็น13ข้อนี้ข้อที่1ผู้ร่ำรวยจากความคิดจะศรัทธาในตัวเองเสมอข้อที่2ผู้ร่ำรวยจะมองหาความสำเร็จในอนาคตมากกว่าที่จะจมปลักอยู่กับปัญหาหรือปมในอดีตมีวิสัยทัศน์นั่นเองครับทุกตำราความสำเร็จจะแนะนำให้ท่านตั้งเป้าหมายเพราะอะไรครับเพราะมันคือจุดเริ่มต้นในการเดินทางไปสู่ชีวิตที่ประสบความสำเร็จเรือสำเภาต่อให้มันจะแล่นเร็วขนาดไหนแต่ถ้ามันไม่รู้ว่ามันจะไปเทียบท่าใดการมีลมก็ไม่ช่วยอะไรข้อที่3พวกเขาจะกล้าหาญและกล้าแลกเพื่อความสำเร็จเสมอผู้ร่ำรวยทุกคนกล้าแลกครับผมนึกถึงถอดรหัสลับสมองเงินล้านคนรวยมุ่งมั่นกล้าแลกเพื่อความร่ำรวยแต่คนยากจนเพียงแค่อยากที่จะร่ำรวยบางครั้งครับความร่ำรวยท่านจะต้องแลกท่านจะต้องเสียสละอย่างแรกเลยคือใช้เวลากับสิ่งที่เกิดประโยชน์อย่างที่2ความสัมพันธ์เลือกความสัมพันธ์ที่ดีท่านอาจจะต้องแลกความสัมพันธ์ที่ไม่ดีออกไปจากชีวิตก่อนเพื่อที่จะก้าวหน้ามันจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ท่านต้องแลกเสมออยู่ที่ว่าท่านจริงจังกับมันมากน้อยแค่ไหนจงจริงจังกับมันครับถ้าท่านปรารถนาที่จะเป็นผู้ร่ำรวยข้อที่4ผู้ร่ำรวยเมื่อพวกเขาเจอคำวิพากษ์วิจารณ์ครับพวกเขาจะสนใจเพียงแค่สิ่งที่มันมีประโยชน์กับเขาแต่ถ้าคำวิพากษ์วิจารณ์ใดที่มันไม่ได้มีประโยชน์กับพวกเขาเลยทุกท่านว่าเขาทำยังไงครับปล่อยครับเพราะเราไม่สามารถทำให้คนทั้งโลกมารักเราได้นั่นเองถูกต้องไหมครับวันหนึ่งเมื่อท่านก้าวหน้าเมื่อท่านพัฒนาตัวเองยังไงท่านก็จะเจอคำว่า criticism ครับหรือคำวิพากษ์วิจารณ์และจงหาข้อดีจากคำวิพากษ์วิจารณ์ส่วนคำวิพากษ์วิจารณ์ไหนที่มันไม่ได้มีข้อดีเลยหรือมันมีเพื่อดูถูกท่านเพียงอย่างเดียวเขาไม่ได้ดูถูกท่านคนที่พูดดูถูกตัวเองต่างหากเท่านั้นแหละครับทุกท่านหลีกเลี่ยงสิ่งนี้ไม่พ้นครับแต่ท่านรู้ว่าจะรับมืออย่างไรให้ท่านก้าวหน้าไปยิ่งกว่าเดิมและตอนนี้ท่านรู้แล้วข้อที่5ผู้ร่ำรวยพวกเขาจะตั้งคำถามมากกว่าการพร่ำบ่นยังจำข้อแรกที่ผมบอกทุกท่านได้ไหมครับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในตอนนี้เราพอจะหาข้อดีอย่างไรได้บ้างและจากนี้ไปเราจะทำอย่างไรกับมันดีทั้งหมดคือคำถามทั้งสิ้นแต่ผู้ล้มเหลวเขาจะทำอย่างไรครับเศรษฐกิจมันไม่ดีประเทศไม่ดีคนนั้นคนนี้ไม่ดีทำกับเราแบบนั้นแบบนี้ loser mindset เห็นอะไรไหมครับเขาจะชี้นิ้วของตัวเองพร่ำบ่นไปที่คนอื่น
และนั่นก็เป็นเหตุผลที่ทำให้เขาไม่สามารถสร้างความเป็นไปได้ใหม่ที่จะสร้างชีวิตที่ดีกว่าเดิมต้นเหตุอยู่ที่ใครครับความคิดของคนเท่านั้นเลยครับดังนั้นเวลาเจอปัญหาเวลาเจอสถานการณ์หรือโอกาสลองตั้งคำถามดูเราจะพัฒนาสิ่งนี้ให้ดีขึ้นได้อย่างไรจากนี้ไปเราจะทำอย่างไรดีปรัชญาข้อที่6วินัยคือสิ่งที่ผู้ร่ำรวยมีทุกคนครับทุกคนคำว่าวินัยคือสภาวะและความสามารถในการทำสิ่งที่มีความหมายอย่างสม่ำเสมอโดยไม่เกี่ยงว่าจะอยากทำหรือไม่อยากทำผู้ที่มีวินัยจะทำสิ่งที่เขาต้องการทำอย่างสม่ำเสมอและเขาก็จะไม่สนว่าเขาจะอยากทำจริงๆหรือไม่เขาไม่สนอารมณ์ตัวเองแต่เขาลงมือทำจนเสร็จไปแล้วแล้วคุณผู้ฟังล่ะครับสิ่งที่ท่านอยากทำท่านทำมันได้สม่ำเสมอแล้วหรือยังผมเชื่อว่าทุกท่านฝึกได้เพราะตอนนี้ทุกท่านมี growth mindset มี success mindset กันหมดแล้วจงทำสิ่งที่มีความหมายอย่างสม่ำเสมอครับและผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ล้วนเกิดขึ้นจากการกระทำเล็กๆที่ทบทวีกันเล็กๆน้อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วมันกลายเป็นบิ๊กแบงในที่สุดปรัชญาข้อที่7ผู้ร่ำรวยหากพวกเขาหลงไหลในสิ่งใดพวกเขาจะสร้าง masterpiece หรือผลงานชิ้นเอกให้ได้สมมติคุณผู้ฟังมีความหลงไหลในสิ่งใดลองทุ่มแรงทุ่มเวลาสร้างผลงานนั้นให้เป็น masterpiece ของท่านได้หรือเปล่าลอง deep work หรือดำดิ่งอยู่กับงานนั้นให้มากที่สุดได้หรือเปล่าหากทำได้ครับผลงานนั้นแหละครับจะทำให้ท่านประสบความสำเร็จยกตัวอย่างพอดแคสต์ที่ผมกำลังทำอยู่ตอนนี้นะครับย้อนกลับไปดูคลิปแรกๆของ The Library เลยเทียบกับผลงานตอนนี้มันต่างราวฟ้ากับเหวผมไม่รู้ว่าอะไรคือสิ่งที่ดีที่สุดในการทำผลงานนี้แต่พวกเรารู้แน่ๆว่าจะพัฒนาต่อยอดมากขึ้นไปเรื่อยๆอย่างไรทุกๆงานครับคือ Masterpiece ที่ผมส่งต่อให้กับทุกท่านและท่านเองก็สามารถหางานนั้นได้เช่นกันอะไรคือความหลงไหลมันคือสิ่งที่ท่านทำได้เป็นวันเป็นคืนโดยไม่ต้องมีใครมาบังคับนั่นแหละครับพัฒนาให้มันเป็นผลงานชิ้นเอกของท่านได้หรือเปล่าและเมื่อท่านเริ่มลงมือทำท่านจะมองเห็นความเป็นไปได้ใหม่ที่อดีตท่านแค่ลืมไปปรัชญาที่8ผู้ร่ำรวยพวกเขาควบคุมตัวเองจากความสุขระยะสั้นเป็นทุกท่านยังจำงานวิจัยมัชเมลโล่ได้ไหมครับที่เขาให้เด็กมานั่งแล้วก็เอามัชเมลโล่มาวางตรงหน้าเด็กคนไหนรอได้ถึงนาทีที่กำหนดแล้วไม่กินมัชเมลโล่เขาก็จะได้มัชเมลโล่เพิ่มอีก1ชิ้นงานวิจัยนี้มันลึกซึ้งมากเขาก็ได้ติดตามกลุ่มเด็กเหล่านั้นต่อเมื่อพวกเขาเรียนจบไปสิ่งที่ค้นพบเลยก็คือเด็กที่ต้านทานความอยากแล้วหยิบมัชเมลโล่กินตั้งแต่นาทีแรกเลยพวกเขาต้านทานความอยากไม่ได้เด็กกลุ่มนี้จะมีความอดทนต่ำในการใช้ชีวิตเขาจะเอาแต่แสวงหาความสุขแบบผิวเผินเขาจะแสวงหาการเสพติดหรือการยึดติดกับบางสิ่งบางอย่างในขณะที่เด็กอีกกลุ่มหนึ่งเขาต้านทานแรงความโลภแรงความอยากที่จะกินมัชเมลโล่ได้เมื่อเขาโตขึ้นเขาจะเป็นคนที่มีวุฒิภาวะเขาควบคุมตัวเองเขารู้ว่าความสุขระยะสั้นในอนาคตมันจะกลายเป็นความทุกข์เขาจะเท่าทันสิ่งนี้แล้วเด็กกลุ่มนี้แหละครับจะมีความสุขมีความพึงพอใจมีความก้าวหน้าและมีความสำเร็จที่สูงกว่ากลุ่มแรกแบบเทียบไม่ติดเลยฉะนั้นครับคุณผู้ฟังมีช่วงเวลาไหนบ้างในแต่ละวันที่เราเผลอไผลไปกับความสุขแบบผิวเผินอย่างเช่นกินขนมที่ไม่ดีต่อสุขภาพเกินอาหารเฮลตี้การนอนแอ่งแมงอยู่บนโซฟาแทนที่จะออกกำลังกายทั้งที่รู้ว่าตัวเองมีแผนไว้แล้วหรือแม้แต่รู้ว่าวันนี้มีงานสำคัญแต่มันก็อดใจไม่ได้ที่จะไปซุบซิบนินทาแล้วเวลาก็หายไปเรื่อยๆเห็นไหมครับถ้าเราปล่อยให้เวลาของเราไหลไปกับความสุขแบบผิวเผินเราจะไม่มีทางได้เจอความสุขที่ยั่งยืนเลยนี่คือปรัชญาของผู้ร่ำรวยครับปรัชญาที่9ผู้ร่ำรวยพวกเขาเรียนรู้การบริหารเงินก่อนที่พวกเขาจะรวยเสียอีกผมจะมี2ประโยคให้คุณผู้ฟังครับแล้วลองคิดดูดีๆความแตกต่างระหว่าง2ประโยคนี้ไว้ผมรวยก่อนแล้วเดี๋ยวผมจะเรียนรู้การบริหารเงินนี่คือประโยคที่1ประโยคที่2ผมต้องเรียนรู้การบริหารเงินก่อนผมถึงจะรวยนี่คือประโยคที่2ครับทุกท่านว่า2คนที่พูดประโยคนี้ใครจะจนและใครจะรวยกว่ากันผมเชื่อว่า 100%
เราต้องบริหารเงินก่อนเราถึงจะรวยใช่ไหมครับแต่ทุกท่านเชื่อไหมครับยังมีคนหลายคนที่รอตัวเองรวยรอโบนัสออกก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยเรียนรู้การลงทุนจนกระทั่งวันนั้นเมื่อโบนัสมาถึงสเปนยับเลยหรือใช้จ่ายฟุ่มเฟือยเลยเพราะไม่ได้ฝึกนิสัยการบริหารเงินนั่นเองคำแนะนำสั้นๆครับ process before result ครับกระบวนการจะต้องมาก่อนผลลัพธ์อย่ารอให้ผลลัพธ์หรือโชคชะตาอะไรมันเกิดก่อนแล้วค่อยสร้างกระบวนการเพราะท่านจะต้องรอไปทั้งชีวิตนั่นเองปรัชญาความร่ำรวยข้อที่10ผู้ร่ำรวยปฏิเสธคนคิดลบในทุกกรณีคนคิดลบในที่นี้คือคนท็อกซิกคนบูลลี่คนที่มองหาแต่ปัญหามองหาแต่ความเป็นไปไม่ได้ผู้ร่ำรวยจะปฏิเสธคนกลุ่มนี้ครับเพราะเขาจะมองหาแต่โอกาสผู้ที่มองหาโอกาสไม่สามารถอยู่ได้กับคนที่เอาแต่มองปัญหาเพียงอย่างเดียวหรือคิดลบมากๆนั่นเองปรัชญาข้อที่11ผู้ร่ำรวยพวกเขาไม่เคยรอโอกาสแต่พวกเขาทำอะไรรู้ไหมครับพวกเขาสร้างโอกาสครับไม่มีใครรู้อนาคตคนที่ประสบความสำเร็จพวกเขาไม่ได้รออนาคตพวกเขาเชฟหรือสร้างอนาคตในแบบที่เขาจินตนาการคุณผู้ฟังเองก็ทำได้ครับท่านอยากมีชีวิตแบบไหนเป้าหมายในชีวิตของท่านคืออะไรแล้วลองจินตนาการภาพนั้นราวกับว่ามันเกิดความสำเร็จนั้นขึ้นมาแล้วความรู้สึกที่มันผุดขึ้นมาเป็นอย่างไรนั่นแหละครับเจ้าความรู้สึกนั้นคือการดึงดูดความสำเร็จในอนาคตที่กำลังมาถึงท่านกำลัง shape the future ของตัวเองครับลองทำดูครับท่านไม่รู้อนาคตท่านรออนาคตหรือโชคชะตาไม่ได้แต่ท่านสร้างโชคชะตาหรืออนาคตใหม่ได้และไม่ว่าเราจะเชื่อว่าตัวเองจะทำได้หรือทำไม่ได้สิ่งที่เราเชื่อมันถูกต้องแหละครับผมเลยขอให้ทุกท่านเชื่อว่าตัวเองทำได้ครับบทเรียนแห่งความร่ำรวยข้อที่12ผู้ร่ำรวยพวกเขาจะเสี่ยงกับเป้าหมายในขณะที่คนส่วนใหญ่เอาแต่หวาดกลัวลังเลสงสัยและไม่ลงมือทำกล้าเสี่ยงนั่นเองทุกคนที่ประสบความสำเร็จครับครั้งหนึ่งเขาจะต้องเสี่ยงบางสิ่งบางอย่างที่คนส่วนใหญ่กลัวแน่ๆและทุกท่านล่ะครับวันนี้ท่านมีอะไรบ้างที่ท่านได้เริ่มเสี่ยงด้วยความรู้ได้ลงมือทำสร้างความเป็นไปได้ใหม่หรือเผชิญหน้ากับสิ่งที่ท่านกำลังกลัวอยู่การไปทักทายคนที่เราไม่ชอบหน้าก็ถือว่าเป็นการแบกความเสี่ยงใหม่นะครับเพราะมันเป็นพื้นที่ใหม่ที่เรายังไม่เคยเจอการเริ่มต้นทำธุรกิจแบบงูปลาโดยที่ตัวเองยังไม่ได้มีความรู้ก็ยังถือว่าเป็นการแบกรับความเสี่ยงอีกรูปแบบหนึ่งเพราะเมื่อได้ลงมือทำเดี๋ยวความรู้มันจะค่อยๆเพิ่มการอ่านหนังสือเล่มใหม่ๆไปเจอสิ่งที่มันขัดแย้งกับความเชื่อของตัวเองก็เป็นการเผชิญหน้ากับความเป็นไปได้ใหม่เช่นกันเห็นไหมครับโอกาสเต็มไปหมดเลยและบทเรียนข้อสุดท้ายผู้ร่ำรวยผู้ที่สำเร็จอย่างยั่งยืนพวกเขาจะลงทุนกับทรัพย์สินและไม่สนใจกับสิ่งฟุ่มเฟือยที่ไม่จำเป็นทรัพย์สินครับอะไรก็ตามที่มันทำให้ท่านสามารถเอาไปสร้างรายได้มากขึ้นหรือก่อให้เกิดมูลค่ามากขึ้นขอให้อยู่กับสิ่งนั้นไว้เยอะๆครับเราจะเรียกสิ่งนั้นว่า asset แต่ทรัพย์สินอะไรก็ตามที่มันไม่ได้ก่อให้เกิดประโยชน์มันทำให้ท่านต้องจ่ายเพิ่มมากขึ้นไปอีกอันนั้นคือสิ่งฟุ่มเฟือยทั้งสิ้นยกตัวอย่างเช่นเสื้อผ้ามันอาจจะเป็นทรัพย์สินหรือหนี้สินของท่านก็ได้ครับหากผมตัดชุดสูทชุดหนึ่งซึ่งเป็นชุดที่แพงระดับหนึ่งแต่ผมต้องการความน่าเชื่อถือเพราะผมทำงานร่วมกับผู้บริหารการตัดสูตรนั้นมันก็เป็นทรัพย์สินของผมได้เพราะผมคงไม่ใส่เสื้อกล้ามกางเกงนอนไปหาผู้บริหารใช่ไหมครับมันก็เป็นการลงทุนอีกรูปแบบหนึ่งแต่ถ้าผมตัดชุดสูทมาเพียงเพื่อที่จะอวดเพียงเพื่อที่จะโชว์อันนั้นก็จะไม่ใช่ทรัพย์สินแล้วครับมันจะเป็นหนี้สินเพราะผมไม่ได้เอาไปสร้างมูลค่าอะไรเกี่ยวกับหน้าที่การงานของผมเลยสิ่งนี้ขึ้นอยู่กับทัศนคติและมุมมองของแต่ละคนครับอะไรที่มันทำให้มูลค่าตัวของท่านเพิ่มขึ้นคือทรัพย์สินทั้งสิ้นครับเอาเรียบง่ายเท่านี้ก่อนนี่ก็คือบทเรียน Everyday Hero Manifesto นะครับจริงๆหนังสือหนามากแต่ผมได้สรุปบทเรียนที่สำคัญมาให้คุณผู้ฟังเนื้อหาเป็นอย่างไรบ้างครับสามารถคอมเมนต์ได้นะครับเป็นอีกคลิปหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าได้ผ่อนคลายสมองบ้างเพราะช่วงก่อนหน้านี้เนื้อหามันจะมีความหนักพอสมควรและเช่นเคยครับคุณผู้ฟังอยากซื้อไดอารี่นะครับสามารถซื้อได้ที่ลิงก์ข้างล่างนะครับผมจะขอโฆษณาอีกครั้งหนึ่งเราสร้างสิ่งนี้มาเพื่อทุกท่านครับผมนึกภาพแวบแรกเลยถ้าผมจะทำไดอารี่มาผมจะทำไมเพราะมันคือสิ่งที่ทำให้คนได้วางแผนชีวิตของตนเองได้ดีที่สุดมันดียิ่งกว่าอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ใดๆและนั่นคือเหตุผลที่ผมสร้างสิ่งนี้ขึ้นมา
ทุกท่านอยากลองเอาไปเขียนดูไหมครับในนี้จะมีคำคมที่ผู้ร่วมงานได้เลือกมาให้ต้องขอบคุณผู้ร่วมงานทุกท่านด้วยนะครับที่สนับสนุนร่วมแรงร่วมใจสร้างผลิตภัณฑ์ตัวนี้ขึ้นมาและเช่นเคยครับหากทุกท่านฟังมาถึงตรงนี้แล้วอยากใช้เวลาเรียนรู้กับพวกเราให้ลึกซึ้งกว่านี้ทั้งตำราความสำเร็จตำราการพัฒนาตัวเองตำราจิตวิทยาและบางตำราที่ผมจะต้องเก็บเป็นความลับจริงๆผมได้นำเรื่องราวเหล่านั้นไปถ่ายทอดไว้ในพรีเมียมคอนเทนต์นะครับทุกท่านสามารถเรียนรู้ได้ตั้งแต่วันนี้ใน www.thelibrarylearn.com หรือจะกดปุ่มจอยข้างล่างก็ได้ครับเดี๋ยวผมจะขออนุญาตวางลิงก์ไว้ข้างล่างและต้องขอบคุณทุกท่านนะครับที่มาเรียนรู้ในพรีเมียมคอนเทนต์ของพวกเราเป็นเกียรติอย่างยิ่งครับและเช่นเคยครับในวันนี้ขอบคุณและเป็นเกียรติอย่างยิ่งครับที่มาเรียนรู้ด้วยกันขอให้พัฒนาตัวเองจนก้าวหน้าและประสบความสำเร็จเกมนี้ไม่มีเส้นชัยแต่เพราะมันไม่มีเส้นชัยเนี่ยแหละครับชีวิตเราเลยมีความหมายในวันนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วครับทีมงาน The Library Learn และตัวผมไลออนยุวศิลป์ขอกล่าวอำลาทุกท่านไปก่อนขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของทุกท่านเพราะการเรียนรู้จะทำให้คุณเป็นอิสระขอให้จักรวาลคุ้มครองครับสวัสดีครับ